สวัสดีครับพี่พีดีชแนลครับวันนี้ผมอยู่กับเมาส์จากแบรนด์ Echo ครับชื่อรุ่นว่า Echo นะครับแบรนด์ Echo ชื่อรุ่น Echo นะครับหรือว่าคนจีนเขาจะเรียกว่าแทน8นะครับผมขอเรียกว่า Echo แล้วกันก็ฟังอาจจะดูยากนิดนึง Echo นะครับเมาส์ตัวนี้ตอนแรกที่ผมเห็นข่าวออกมาผมรู้สึกเฉยๆมากผมมองข้ามไปเลยเพราะว่าแบรนด์ Echo เขาเป็นแบรนด์คีย์บอร์ดใช่ไหมครับพอมาทำเมาส์ก็คงจะไม่ได้มีอะไรมากมายแต่พอได้ลองใช้จริงๆผมต้องขอโทษที่ผมมองข้ามเลยเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เซอร์ไพรส์มากๆแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้อาจจะฟังดูว่ามันเวอร์หรือเปล่าแต่ผมเล่าจากความเป็นจริงอยู่แล้วเล่าจากการใช้งานจริงอยู่แล้วคลิปนี้จะเล่าให้ฟังว่ามันเวอร์ยังไงครับและนี่คือหน้าตาของเจ้า Echo นะครับเพื่อนๆลองดูดีไซน์เขาเป็นเมาส์คาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตนะครับแล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่โคตรสวยนะครับแล้วก็สีมีอยู่4สีนะครับดำเงินม่วงแล้วก็ฟ้านะครับแล้วก็นี่คือหน้าตาตัวรับ Pulling Rate 8,000 นะครับเป็นความขัดใจเดียวของผมนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบตัวรับนาโนเท่าไหร่นะตัวเนี้ยเมาส์ตัวเนี้ยบอกไว้ก่อนว่าเขาใช้เซนเซอร์เป็น3955นะครับซึ่ง3955มันก็น่าจะมีตัวรับที่ดูดีกว่านี้ดูอลังการดูใหญ่กว่านี้นะครับแต่นี้เขาก็ยังให้ตัวรับที่เป็นเวอร์ชันเก่ามานะครับอันนี้เป็นความขัดใจเดียวเลยนอกนั้นก็ของเบสิกครับเป็นสายเคเบิลนะครับแล้วก็พวกใบอะไรมากมายเลยแล้วก็ทีเด็ดเลยคือตรงนี้ให้กริปเทปมาชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ฟีดสำรองอีก1ชุดนะครับแล้วก็ให้ฟีดดอทมาอีก3แบบนะครับซึ่งสีแดงเนี่ยจะเป็นฟีดมาตรฐานนะครับเป็นสายคอนโทรลนะครับฟีดขาวเป็นสายบาลานซ์แล้วก็ฟีดเทาจะเป็นฟีดสายสปีดครับสำหรับเจ้า Echo ครับช่างจริงเนี่ยหนักอยู่ที่ 55.6 กรัมนะครับผมขอเปรียบเทียบกับเมาส์ที่มีรูปทรงใกล้เคียงกับเขาคือ Razer Viper V4 Pro นะครับ Viper V4 Pro จะอยู่ที่ประมาณ 50.5 กรัมนะครับก็2ตัวนี้ต่างกันราวๆ5 กรัมนะครับเป็นความแตกต่างที่สัมผัสได้นะครับแต่เนี่ยก็ต้องยกเครดิตให้ Viper นะครับเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ระดับโลกที่ทำเมาส์ได้ดีอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตนะครับเจาะรูก็จริงแต่ก็ยังหนักกว่า Viper ถึง5 กรัมนะครับอย่างที่บอกวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตมันจะมีความแข็งแรงมากๆคือมีรูก็จริงนะครับแต่ปึกมากโคตรปึกเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างครับจะมีรูที่ค่อนข้างเยอะนะครับแน่นอนว่าฝุ่นมันเข้าไปแน่นอนนะครับอันนี้ก็ต้องทำใจสำหรับคนที่ใช้เมาส์มีรูนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นปุ่มเลือกโหมดการใช้งานนะครับแล้วก็สามารถใช้ 2.4 กับบลูทูธได้อันนี้ใช้บลูทูธได้ด้วยนะครับเรื่องของรูปทรงวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยยังไม่มีข้อมูลใน Euroshape นะครับแต่จากประสบการณ์นะครับมันมีรูปทรงที่คล้ายๆกับ Viper V4 Pro นะครับผมขอเล่าในเรื่องของความยาวก่อนความยาวนะครับเจ้า Echo เนี่ยวัดได้ราวๆ 121.8 นะครับส่วน Viper V4 นะครับวัดได้ราวๆ124.1 นะครับสังเกตว่า Viper จะยาวกว่าแต่นะครับอยากให้ดูไอ้ด้านล่างนะครับบริเวณด้านล่างเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเจ้า Echo เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีความมนมันจะไม่แหลมนะครับแต่ของ Viper มันจะแหลมนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้ดูยาวกว่าแต่โดยรวมผมคิดว่ามันเป็นเมาส์ที่รูปทรงใกล้เคียงกันนะครับ2ตัวนี้เป็นเมาส์ที่แบนทั้งคู่นะครับเจ้า Echo เนี่ยอยู่ที่ 39.9 นะครับส่วน Viper จุดที่สูงที่สุด 39.6 นะครับถือว่าใกล้เคียงกันนะครับโดยรวมเป็นเมาส์ที่ยาวเหมือนกันแล้วก็แบนเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าที่มันอาจจะดูไม่เท่ากันเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นไม่แหลมนะครับเรื่องการจับครับอย่างที่บอกว่ามันมีความคล้ายกับ Viper V4 Pro เลยนะครับด้านหน้านะครับสวิตช์มีความเว้าๆพอๆกันรูปทรงของ Viper ก็หลายๆคนเคยจับมาแล้วนะครับ Viper ATK X1 อะไรประมาณนั้นสิ่งที่อยากจะสื่อคือไอ้ส่วนท้ายเนี่ยที่มันเป็นรูตรงเนี้ยครับถามว่ามันส่งผลต่อการจับของเราไหมผมรู้สึกว่าส่วนตัวนะผมเป็นคนที่ไม่ได้จับแบบปาล์มคนที่จับแบบปาล์มคนที่ชอบเอามือแนบคิดว่ามันก็อาจจะรู้สึกจักรจี้นิดหน่อยเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นรูคือเวลาเราเอาอุ้งมือแนบไปมันก็รู้สึกไม่ปกติอยู่แล้วแต่ด้วยความที่พื้นผิวตรงนี้มันก็มีความฝืดนะครับมันไม่ได้มีความลื่นอะไรรู้สึกว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ส่วนตัวเป็นคนที่จับแบบพวกคลอกิฟอยู่แล้วก็ต้องมีส่วนอุ้งมือมาสัมผัสกับส่วนท้ายอยู่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะเพียงแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็อาจจะแปลกๆนิดนึงรู้สึกว่าจักรจี้มือนิดนึงเวลาฝ่ามือเราถูอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ปรับตัวได้อยู่แล้วครับเรื่องของงานดีไซน์เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ผมชอบนะครับเพื่อนๆลองดูเรื่องของรูของเขาคือเป็นเมาส์เจาะรูก็จริงแต่เขาแบบไม่ได้เจาะรูมั่วๆมันยังมีดีไซน์บางอย่างนะครับแล้วก็เป็นดีเทลเล็กๆที่เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นจุดเล็กๆมากนะครับแต่เขาก็ยังใส่ชื่อตัวเมาส์ไปนะครับ Echo T8 นะครับซึ่งถามว่าไม่ใส่ก็ได้นะแต่ก็ยังอุตส่าห์ใส่มาเป็นดีเทลเล็กๆที่
ชื่นชม Echo แล้วกันในการดีไซน์นะครับแล้วก็บริเวณนิ้วที่พักนิ้วโป้งนะครับตรงเนี้ยมันจะเหมือนเป็นร่องเล็กๆนะครับซึ่งถามว่าไม่ทำได้ไหมไม่ทำก็ได้นะครับแต่เขาก็ยังใส่มาก็มันก็จะช่วยล็อกนิ้วโป้งของเรานิดนึงเป็นดีเทลเล็กๆที่ผมมองว่า Echo ค่อนข้างใส่ใจครับแล้วก็ไฮไลท์สำคัญเลยคือเรื่องของพื้นผิวตัวเนี้ยผมใช้คำนี้ดีกว่าเป็นพื้นผิวที่มีความหนึบที่สุดตั้งแต่ผมเคยจับเมาส์เกมมิ่งมากล้าพูดอย่างนี้อันนี้คอนเฟิร์มคือไวเปอร์หนึบแล้วนะครับตัวนี้หนึบกว่าความรู้สึกมันเหมือนเรากำลังจับกระดาษทรายเบอร์ละเอียดอยู่อะหนึบอย่างนั้นเลยฝืดอย่างนั้นเลยนี่นะผมจะลองเอานิ้วมือของผมถูให้ฟังนะครับแล้วลองฟังเสียงที่มันเสียดสีเนี่ยผมคิดว่าถ้าผมถูไปเรื่อยๆนิ้วของผมจะต้องถลอกแน่นอนมันฝืดมากครับผมไม่รู้ว่าเขาใช้เทคนิคอะไรนะครับแต่ผิวตรงเนี้ยโคตรฝืดเลยแน่นอนนะครับตัวนี้ตั้งแต่จับเมาส์เป็นหลายร้อยตัวนะครับตัวนี้หนึบสุดเรื่องของสเปคครับข้อมูลทุกอย่างเนี่ยผมเอามาจากเว็บของ Echo นะครับอันนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องชื่นชมเพราะว่าข้อมูลในเว็บของเขาบอกค่อนข้างละเอียดแล้วก็บอกครบถ้วนทั้งหมดนะครับใครอยากรู้รายละเอียดอะไรเข้าไปดูในเว็บเขาได้ข้อมูลทุกอย่างแน่นอนเขาจะมีอยู่2รุ่นให้เลือกครับคือรุ่นที่ใช้3950กับตัวนี้ครับผมเลือกตัวท็อปมาเป็น3955นะครับแต่ตามข้อมูลในเว็บของ Echo นะครับ IPS อยู่ที่750ซึ่ง3955ที่เราเคยใช้ของ ATK อ่ะตัวนั้นอ่ะ IPS จะอยู่ที่ประมาณ850แต่เนี่ย3955แต่ IPS อยู่ที่750ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจริงๆสเปคมันควรจะแรงกว่านี้นะครับ3955ควรจะแรงกว่านี้แต่อันนี้ IPS ถือว่าระดับเดียวกับ3950นะครับแต่มันก็อาจจะมีเรื่องของการกินพลังงานที่ตัวเนี้ยใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่ก็อาจจะกินพลังงานน้อยอะไรประมาณเนี้ยฮะแบตตัวนี้ให้มา300มิลลิแอมป์นะครับ Poly Rate 1000เนี่ยใช้ได้ราวๆ220ชั่วโมงครับเรื่องของสวิตช์คลิกอันเนี้ยเวอร์ชัน3955ใช้เป็น Omron Optical นะครับแต่มันเป็น Omron ที่ผมไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่เพราะว่ามันใช้แรงในการกดน้อยมากแล้วก็เสียงไม่ลั่นเสียงจะมีความเบาๆหน่อยนะครับแล้วก็ดิดเด้งดีสแปมได้ไวมากๆเดี๋ยวไปฟังเสียงการคลิกกันแล้วผมก็ขอเปรียบเทียบกับสวิตช์ที่ผมรู้สึกว่ามันมีฟีลลิ่งใกล้เคียงกันคือของ WL Mouse นะครับสังเกตว่า2ตัวเนี้ยเสียงมันจะใกล้ๆกันเลยแล้วก็เป็นสวิตช์ที่ใช้แรงในการกดน้อยมากๆนะครับคือตัวนั้นน่าจะเป็นแมกนีเซียมตัวนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเดี๋ยวฟังเสียงการคลิกกันว่าเป็นยังไงข้อสังเกตนะครับบริเวณจุดคลิกเนี่ยมันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่มันมีอาการโยกซ้ายขวาได้แต่ถามว่าเป็นปัญหาขนาดนั้นไหมไม่นะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมันโยกได้เห็นไหมแต่นั่นแหละมันก็ไม่ใช่สวิตช์ที่นิ่งอ่ะซอฟต์แวร์การตั้งค่าครับรองรับการตั้งค่าผ่านเว็บด้วยนะครับก็หน้าแรกเลยนะครับเป็นเรื่องของ DPI นะครับเซตได้สูงสุดนะครับ3955ตัวนี้เซตได้สูงสุด 65,000 นะครับซึ่งก็เป็นค่าที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับแล้วก็นะครับPoly Rateสูงสุดที่ 8,000 นะครับแล้วก็ด้วยความที่ใช้3955นะครับ Leaf Auditance จะสามารถปรับได้ละเอียดมากทีละ 0.1 เลยนะครับตรงนี้ครับเรื่องของการเซตค่าเซนเซอร์ครับ Motion Sync เปิดได้นะครับแล้วก็ 20,000 fps คือตัวเมาส์จะมีค่าสแกนกับแผ่นรองเมาส์ 20,000 ครั้งต่อวินะครับก็จะทำให้แทร็กได้ละเอียดมากขึ้นแต่ก็จะกินแบตนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นการรีแมปปุ่มแล้วก็มาโครครับก็หน้าตามีความเรียบง่ายมากๆนะครับแล้วก็จะไม่ได้มีพวกฟังก์ชันล้ำๆเหมือนที่เราเจอในเมาส์ของ ATK ที่ใช้เซ็นเซอร์3955นะครับก็อันนี้อาจจะเป็นข้อด้อยก็ได้แต่ผมบอกเลยไอพวกฟังก์ชันล้ำๆต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ชี้ให้ใช้เหมือนกันนะครับในเมาส์ของ ATK นะแน่นอนครับ Poly Rate 8,000 ครับความรู้สึกในการใช้งานอันนี้ต้องขอโทษ Echo เลยที่ตอนแรกเรามองนายโบไปหน่อยเพราะว่าคือ Echo เป็นแบรนด์คีย์บอร์ดมาทำเมาส์มันจะดีได้ยังไงแต่ตัวนี้ขอโทษที่มองข้ามตัวนี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะคุ้มกับราคานะครับแล้วก็ความสามารถอะไรหลายๆอย่างรู้สึกว่าจ่ายเงินไปแล้วสิ่งที่ได้มามันค่อนข้างคุ้มคือดีไซน์สวยนะครับรูปทรงโอเครูปทรงไวเปอร์ที่หลายๆคนรู้จักอยู่แล้วนะครับพื้นผิวที่โคตรฝืดนะครับแล้วก็เรื่องของสเปคอะไรต่างๆก็อยู่ในขั้นท็อปสุดแหละแต่อย่างที่บอกมันใช้3955นะครับแต่พวกค่าแท็กอะไรต่างๆมันดันไปเหมือนของ3950อันนี้ก็ไม่เข้าใจ Echo เหมือนกันแต่ที่เซ็นเซอร์เนี่ยเขาเขียนไว้เลยนะครับเขียนชื่อ Echo ไว้เลยแปลว่าเขาน่าจะมีการคอลแลบกับ PicArt ในการจูนเซ็นเซอร์ตัวนี้คิดว่าไม่ธรรมดาเพราะขนาดถึงขั้นมีชื่อแบรนด์ที่ตัวเซ็นเซอร์เนาะ
ส่วนเรื่องของราคาครับราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ราวๆ 3,000 นะครับแต่เราก็หาโค้ดลดนู่นนี่นั่นนะครับเราก็กดได้ถูกเหมือนกันคือราคามันถูกกว่า Viper อยู่แล้วแล้วก็ราคาผมคิดว่าใกล้เคียงกับ ADK X1 เหมือนกันนะครับแต่ก็นั่นแหละตัวนั้นก็เป็นเมาส์ที่โคลน Viper ไม่มีรูนะครับตัวนี้ก็มีรูแล้วก็มีดีไซน์ที่ประมาณนี้อันนี้เพื่อนๆก็ต้องช่างใจเลือกเอาแต่ถ้าเกิดจะพูดในเรื่องของความสามารถผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างกับเมาส์จีนตัวอื่นเท่าไหร่นะครับคืออยู่ในระดับท็อปแหละเล่นเกมปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่มันก็อย่างว่าแหละมันเป็นเมาส์มีรูนะครับฝุ่นก็อาจจะเข้าได้เหมือนกันระยะยาวก็อาจจะต้องเอามาปัดฝุ่นมาเคาะมาเป่าลมอะไรนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ฝุ่นเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปค้างในตัวเซ็นเซอร์ตัวสวิตช์อะไรต่างๆนะแล้วก็ผมเข้าไปดูในเว็บของ Echo มานะครับจริงๆเขาก็มีเมาส์หลายตัวเหมือนกันนะครับมีเจ้า Echo Dash ที่ตอนเนี้ยมีเวอร์ชัน3955ด้วยซึ่งผมจะสั่งเหมือนกันจะสั่งมารีวิวเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี Echo Nest ที่ผมสั่งมาประมาณ3เดือนแล้วตัวเนี้ยอยู่ในมือผม3เดือนแล้วแต่ผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับเพราะว่านั่นแหละผมมองโบไปหน่อยมองข้ามไปหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวคิดว่าอาจจะเอามาเล่าพร้อมกับ Echo Dash ละกันนะครับว่าความสามารถมันเป็นยังไงนะครับแต่ตัวเนี้ยมันเป็นเมาส์ทรงมือขวาที่โคลน Pulsar X Lite Mini นะครับแล้วก็น้ำหนักเบากว่าด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการซื้อไว้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเวอร์ชัน Dash มาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมคงจะรีวิว2ตัวพร้อมกันนะครับเมาส์ของ Echo ประมาณนี้อย่างที่บอกอย่ามองข้ามนะครับผมมองข้ามไปแล้วก็ได้ลองใช้รู้สึกว่าไม่ควรจะมองข้ามเลยนะครับแล้วก็เป็นเมาส์หนึ่งตัวที่เขาทำได้เกินกว่าที่ผมคาดหวังไว้นะครับแล้วก็พื้นผิวตัวนี้ฝืดที่สุดตั้งแต่จับเมาส์มานะครับ